สวัสดีครับวันนี้เรามีเรื่องที่น่าสลดใจเกิดขึ้นที่นครวัดนะครับประเทศกัมพูชาคือมีเหตุฟ้าผ่าแล้วก็ส่งผลให้นักท่องเที่ยวเสียชีวิตแล้วก็มีบาดเจ็บด้วยค่ะเป็นข่าวที่น่าเสียใจมากจริงๆค่ะสำหรับเหตุการณ์นี้ใช่ครับแต่ว่าข้อมูลที่เราจะมาคุยเจาะลึกกันวันนี้นี่สิครับมันชี้ไปที่ปฏิกิริยาในสังคมกัมพูชาเองซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องความเสียใจอย่างเดียวแบบว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นใช่ค่ะมันมีความกังวลเรื่องอื่นเข้ามาปนอยู่ด้วย โดยเฉพาะเรื่องภาพลักษณ์ของประเทศครับแล้วประเด็นคือมันดูเหมือนจะโยงไปถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยเราด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะมาสำรวจกันจากมุมมองของผู้สื่อข่าวชาวกัมพูชาท่านหนึ่งค่ะคือนครวัดนี่เป็นสถานที่สำคัญมากนะคะเป็นมรดกโลกเลยเหตุการณ์แบบนี้นับเป็นโศกนาฏกรรมจริงๆแต่สิ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เรามีก็คือปฏิกิริยาที่ตามมานี่แหละค่ะมันเผยให้เห็นความกังวลที่แบบว่าซับซ้อนกว่าปกติเอาล่ะครับมาแกะประเด็นนี้กันประเด็นแรกเลยที่ผู้สื่อข่าวเขาสังเกตแล้วก็แปลกใจคือมันมีการเคลื่อนไหวในหมู่ชาวกัมพูชาเองนี่แหละครับที่พยายามเรียกร้องให้ลบข่าวลบคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ออกไปให้เร็วที่สุดเลย รณรงค์กันเลยเหรอคะใช่ครับต้นแรกก็อาจจะคิดว่าเออเพื่อการให้เกียรติผู้เสียชีวิตหรือเปล่าค่ะก็ฟังดูมีเหตุผลนะคะ แต่ข้อมูลจากผู้สื่อข่าวชี้ว่าเหตุผลลึกๆจริงๆเลยนะคือความกลัวว่าข่าวนี้มันจะไปกระทบการท่องเที่ยวอย่างรุนแรงอืมก็เข้าใจได้นะคะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องมันก็สำคัญมากสำหรับเขาและประเด็นที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีกในข้อมูลก็คือว่าความกังวลเรื่องผลกระทบต่อนนักท่องเที่ยวเนี่ยดูเหมือนจะพุ่งเป้าไปที่ปฏิกิริยาจากฝั่งไทยเราเป็นพิเศษเลยค่ะ อ้าวหรอครับทำไมต้องเจาะจงมาที่ไทยด้วยแหละครับคือแหล่งข่าวระบุว่ามีความหวาดหวั่นนะคะว่าคนไทยอาจจะนำเรื่องเศร้าสลดนี้ไปทำเป็นเรื่องล้อเลียนหรือบอกว่าเอาไปพูดกันเป็นเรื่องตลกขบขันในโซเชียลมีเดียหาจริงเหรอครับเขากังวลกันขนาดนั้นเลยค่ะเหมือนกับที่เขาเชื่อว่าเคยเกิดขึ้นมาแล้วกับเหตุการณ์ฟ้าผ่าใกล้ๆพระราชพิธีในไทยที่อายเป็นไวรัลไปช่วงหนึ่งอะค่ะโหเรื่องนี้ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะครับเนี่ยใช่ค่ะมันสะท้อนความอ่อนไหวในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็เอ่อความวิตกเรื่องภาพลักษณ์ที่ฝังรากลึกอยู่ไม่น้อยเลย ผมเองก็แปลกใจนะกับมุมนี้ที่ว่าความกังวลมันเจาะจงไปทางไทยขนาดนั้น ข้อมูลที่เราได้มาก็ย้ำตรงนี้จริงๆค่ะว่ามีความเชื่อหรือความรู้สึกตรงนั้นอยู่ว่ากลัวประวัติศาสตร์การล้อเลียนอย่างที่เขารับรู้กันมามันอาจจะซ้ำรอยแต่ว่าผู้สื่อข่าวคนนี้เขาก็ตั้งข้อสังเกตเองเหมือนกันนะครับคือเขาเองก็รู้สึกประหลาดใจกับทัศนคติแบบนี้เหมือนกันอืมเขาชี้ว่าประเทศอื่นๆหรือแม้กระไทยเองเนี่ยเวลามีอุบัติเหตุหรือภัยพิบัติเกิดขึ้นก็ไม่ได้มีการพยายามปิดข่าวในลักษณะนี้กันนี่นาก็จริงค่ะส่วนใหญ่ก็คือรายงานตามข้อเท็จจริงไปการพยายามปกปิดหรือแบบว่าไม่ให้ข่าวออกไปเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีในระยะยาวก็ได้ผู้สื่อข่าวเขาก็แสดงความเสียใจนะเสียใจอย่างมากต่อผู้ประสบเหตุแต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกอึดอัดใจเหมือนกันที่ไม่สามารถลบคลิปของตัวเองได้ทันทีตามแรงกดดันทางสังคมที่เกิดขึ้นปรากฏการณ์นี้จริงๆแล้วมันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นนะคะมันคือความตึงเครียดระหว่างอารมณ์ความรู้สึกตามธรรมชาติอย่างความเศร้าโศกกับความจำเป็นทางเศรษฐกิจที่มันพึ่งพาการท่องเที่ยวสูงมาก ครับเรื่องเศรษฐกิจนี่สำคัญจริงไหนจะมีความละเอียดอ่อนในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเข้ามาอีก แล้วก็มีพลังของโซเชียลมีเดียในยุคปัจจุบันที่แบบสามารถปั้นแต่งหรือทำลายภาพลักษณ์ได้ในชั่วข้ามคืนเลย ๆใช่เลยครับโซเชียลเดี๋ยวนี้ไปเร็วมาก ค่ะ มุมมองจากผู้สื่อข่าวในพื้นที่แบบเนี้ยเลยช่วยให้เราเห็นรอยแยกแล้วก็ความกังวลที่มันซ่อนอยู่เหล่านี้ได้ชัดเจนขึ้น สรุปแล้วนะครับสิ่งที่เราเห็นจากข้อมูลนี้คือมันเป็นภาพที่ซับซ้อนมากๆเลยโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจริงมันกลับถูกห่อหุ้มด้วยความกังวลเรื่องภาพลักษณ์เรื่องผลกระทบทางเศรษฐกิจค่ะ แล้วก็ดันมีเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็ความรู้สึกที่มีต่อประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยเราเนี่ยเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญอย่างยิ่งซะด้วยใช่เลยค่ะ แล้วนั่นมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจตามมานะคะ ซึ่งมันก็ต่อยอดจากประเด็นเรื่องการจัดการข่าวสารที่อยู่ในแหล่งข้อมูลของเราเนี่ยแหละ คือในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันไหลบ่าแล้วก็ควบคุมได้ยากมากๆ ผ่านโลกออนไลน์แบบนี้ การบริหารจัดการภาพลักษณ์ของประเทศเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ละเอียดอ่อน โดยเฉพาะเรื่องที่มันอาจจะไปกระทบความรู้สึกหรือกระตุ้นปฏิกิริยาจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
ครับ มันคงยากนะดู มันจะทำยังไง มันเป็นความท้าทายที่ซับซ้อนมากเลยนะคะ แล้วก็คงไม่มีคำตอบสำเร็จรูปด้วย จริงครับ เป็นคำถามที่น่าจะเก็บไปคบคิดกันต่อได้อีกยาวเลยครับ